สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เตยจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองดานังประเทศเวียดนามค่ะ เราเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนั่งเครื่องไปประมาณชั่วโมงกับอีก 45 นาที ตอนจะขึ้นเครื่องเนี่ยเราจะต้องนั่งรถ Shadow Bus เพื่อไปต่อเครื่องอีกทีค่ะ เราบินไปกับสายการบินแอร์เอเชียนะคะ วันนี้คนแน่นเต็มไฟลท์ไปหมดเลยค่ะ นั่งเครื่องบินแป๊บเดียวก็ถึงดานังแล้ว เดินทางสะดวกมากเลย พอมาถึงก็เหมือนกันค่ะ เราต้องลงเครื่องไปนั่ง Shadow Bus แล้วก็ไปยังเกตอีกทีหนึ่ง พอมาถึงปุ๊บเราก็ตรงมายังมื้อเที่ยงของเราเลยค่ะร้านนี้รีวิวดีมากๆเลยนะคะอาหารอร่อยมากได้กินอาหารเวียดนามแบบต้นฉบับแป้งเนี่ยแห้งบางเฉียบไม่ต้องจุ่มน้ำด้วยค่ะราคาไม่แพงมื้อนี้หมดไปแค่400กว่าบาทเองลืมบอกไปว่าก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยงอะค่ะเราแวะไปแลกเงินก่อนนะคะแลกเงินที่เวียดนามได้เรทดีกว่าไทยเยอะอยู่ค่ะ ตอนนี้เรานั่งรถไปเก็บของที่โรงแรมกันค่ะ โรงแรมที่เราพักคือ Hyatt Regency ดานังโรงแรมหรู5ดาวติดทะเล พื้นที่ใหญ่มาก มีฟาซิลิตี้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ในห้องก็สวยมากๆเลยนะคะ เราอะได้ช็อกโกแลตมูสมาเป็นของต้อนรับในวันครบรอบของเราด้วยนะ บริการประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ ดูห้องสิคะ ใหญ่มากๆเลยทุกคน ต่อไปเรานั่งรถไปเที่ยวที่แรกกันเลยค่ะบรรยากาศคล้ายๆบ้านเราอยู่เหมือนกันนะคะมีของขายตามที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยเราขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดค่ะค่าขึ้นลิฟต์เนี่ยตกคนละ50บบาทถ้าใครไม่อยากจ่ายเงินก็สามารถเดินขึ้นเขาได้เหมือนกันนะที่นี่มีชื่อว่า Marble Mountain ค่ะหรือภูเขาหินอ่อนเมืองดานังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผสมผสานความงดงามของธรรมชาติและ ความศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณได้อย่างลงตัว สามารถเดินชมวิวทิวทัศน์ของเมืองดานัง และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถไหว้พระและขอพรเพื่อเสริมสิริมงคล สร้างความประทับใจทั้งในด้านความงามและจิตใจแก่ผู้มาเยือน ข้างบนภูเขามีทั้งเจดีย์7 ชั้น มีวัดและถ้ำมีรูปปั้นทำจากหินอ่อนที่ผู้คนเนี่ยนิยมไปสักการะ บันไดเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ชันมากเลยนะคะอาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยเท่าไหร่นะข้างบนเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะตอนเราไปอ่ะมีวัยรุ่นใส่ชุดเวียดนามใส่ชุดประจำชาติมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยน่ารักไปอีกแบบค่ะดูสิคะวิวสวยมากๆเลยก่อนพระอาทิตย์ตก ไปหาข้าวเย็นทานกันดีกว่าดานังตอนกลางคืนคล้ายพัทยาบ้านเราเหมือนกันนะคะ มีไฟสว่างไสวัย2ข้างทางเลย มาถึงแล้วค่ะ ไปกินของอร่อยกันเลยดีกว่า เราสั่งต้มปลาอะไรสักอย่าง แล้วก็ผัดผักกระเทียมนะคะ อร่อยมาก ข้าวผัดทะเล ก็เด็ดไม่แพ้กัน หอยผัดเนยอันนี้อร่อยมาก หอยเชลล์อันนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ที่นี่มีเด็กเชียร์เบียร์เหมือนบ้านเราด้วยนะ ราคามื้อนี้ค่ะแค่900กว่าบาทเอง ที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เรามาเดินเล่นกันที่ไนท์มาร์เก็ตค่ะ มีของขายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานอาหารทะเล แต่รับรองว่ามื้อเย็นที่เรากินถูกกว่าที่นี่แน่นอนค่ะแม่ค้าที่เนี่ยฮาร์ดเซลมากๆเลยนะคะ เข้าประชิดตัวสุดๆ แถมไทยได้ด้วยนะเธอ วันที่2แล้วค่ะ ตอนรอคนขับรถมารับเราก็มีเดินเล่นในโรงแรมนะคะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล็กๆน้อยๆวันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสนุกกันค่ะ
ส่วนสนุกที่มีชื่อว่า Sun World Banana Hill นะคะนั่งรถจากโรงแรมไปเนี่ยเกือบชั่วโมงพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีรถมารับค่ะจากนั้นก็ต้องเดินไปขึ้นกระเช้าต่อนะคะตรงทางเดินเนี่ยจะมีรูปปั้นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะแถมมีกลิ่นตะไคร้เนี่ยคลุ้งไปหมดเลยนะคะท่าทางเนี่ยที่นี่แต่ยุงเยอะมากๆจริงๆค่ะ ที่นี่จัดว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดในโลกนะคะกับสะพานมือยักษ์หรือที่เรียกว่า Golden Bridge มีอุ้งมือยักษ์เนี่ยที่เปรียบได้ว่าเป็นเหมือนหัตถ์ของพระเจ้านะคะรองรับสะพานแห่งนี้เอาไว้ Yeah. So our household is like Methodist Christian. Yeah. ตอนเราไปถ่ายรูปรอบแรกเนี่ยคือแทบไม่มีคนเลยนะคะผ่านมาชั่วโมงเดียวเท่านั้นค่ะคนแน่นสะพานเลยแถมหมอกก็หนามากๆนะคะจนมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนี้เรากำลังนั่งกระเช้าเพื่อที่จะไปเล่นเครื่องเล่นกันค่ะสิ่งก่อสร้างที่เนี่ยใหญ่โตอลังการมากเลยนะคะเห็นไหมคะปราสาทข้างหน้าหูยใหญ่จริงๆค่ะแล้วก่อนที่จะมาถึงปราสาทเนี่ยก็มีรูปปั้นสวยๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราต่อแถวเข้าคิวกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นที่นี่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่เหมือนกับเป็นรถโยกไปโยกมานะคะ ต่อไปเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นแบบโรงหนังเป็น 4DX อะไรประมาณนี้นะคะ มีเก้าอี้สันๆ มีน้ำฉีดก็สนุกดีค่ะ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ เรากำลังเดินไปกินบุฟเฟ่ต์อาหารนานาชาติกันนะคะ คนเยอะมาก ไปถึงปุ๊บเนี่ย ก็จะมีคนพาเราไปนั่งที่โต๊ะค่ะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าคนเกาหลีมาเที่ยวที่เวียดนามเยอะมาก ต
นั่งพักที่นี่กันแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนเนี่ยจะได้คูปองเบียร์ฟรีนะคะตอนเราไปถึงเนี่ยเหลือแต่ลาเกอร์กับเอลก็คือมีให้เลือกไม่เยอะนะคะแก้วก็จะเป็นแก้วเล็กๆแบบนี้หมดเวลาสนุกแล้วสิตอนนี้เราก็ต่อแถวนั่งกระเช้าลงไปข้างล่างเพื่อกลับโรงแรมกันค่ะ วันที่3แล้วค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่เมืองฮอยอัน ตอนนี้กินข้าวเที่ยงอยู่ที่ริมทะเลค่ะ ร้านนี้มีสาวแกะกุ้งให้ด้วยนะ เราสั่งมีทั้งปลาหมึกนะคะ มีผัดผัก มีหอยเชลล์แล้วก็ต้มอะไรสักอย่างนี่แหละ ร้านนี้ราคาค่อนข้างแพงกว่าร้านอื่นหน่อยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ราคาที่จ่ายไปก็คือเกือบ 2,800 บาทค่ะ จากนั้นเราไปยังที่ยอดฮิตของเมืองฮอยอันกันค่ะ ที่นี่คือโคโคนัทโบ๊ททัวร์หรือที่เราเรียกว่าเรือกระด้งนะคะ อากาศร้อนมาก แบบตัวจะละลาย ล่องเรือไปในป่ามะพร้าวค่ะชมการแสดงพายเรือหมุน การตักปู มีการแสดงดนตรี และสัมผัสวิถีชีวิตของชาวประมงท้องถิ่นค่ะ แปลกดีนะคะ ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลยค่ะ คนพายเรือเนี่ยจะคอยถามเราตลอดทางว่าแบบอยากลองหมุนไหมหมุนแบบนี้ เรากลัวเมาเรือค่ะก็เลยไม่เอาเพราะมีร่มชูชีพให้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราไปเที่ยวที่เมืองเก่ากันค่ะ ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเวียดนาม จีน และญี่ปุ่นในอดีตค่ะภายในเมืองนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย เช่นสะพานญี่ปุ่นนะคะ บ้านโบราณต่างๆ วัดและศาลเจ้า นอกจากนี้ยังมีตลาดกลางคืนฮอยอันที่เต็มไปด้วยโคมไฟหลากสีสันด้วยค่ะ มาถึงปุ๊บเราแวะร้านนี้ก่อนเลยค่ะ ร้านมอดนะคะ คนแน่นเอียดเป็นร้านน้ำสมุนไพรชื่อดัง เป็นที่รู้จักกันจากเครื่องดื่มน้ำดอกบัวผสมสมุนไพรค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ ตามมาจากรีวิวอีกแล้วค่ะ อาหารอร่อยราคาดีงามมากเลยจ่ายไปแค่600เองเมืองนี้น่ารักและสวยมากเลยค่ะผสมหลายวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวจริงๆวันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนมาเวียดนามทั้งทีจะพลาดกินเฝอต้นตำรับได้ยังไงวันสุดท้ายนี้เที่ยวกันแบบเร็วๆเลยค่ะเวลามีน้อย ร้านกาแฟร้านนี้นะคะมีชื่อเสียงจากกาแฟมะพร้าวค่ะและบรรยากาศในร้านเนี่ยสไตล์วินเทจฟิลทหารเวียดนามยุคเก่าเป็นคาเฟ่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต้องลองเมื่อมาที่นี่นะคะสุดท้ายนี่คือโบสถ์สีชมพูค่ะจบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวดานัง4วัน3คืนเราประทับใจมากๆคนที่นี่เป็นมิตรแถมแม่ค้าบางร้านอะยังพูดภาษาไทยได้ด้วยนะสุดยอดไปเลยบ้านเมืองสะอาดค่ะราคาไม่แพง ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เราแนะนำเลยค่ะ นั่งเครื่องจากไทยมาแป๊บเดียวเอง แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย